พันทิปเนี่ยเป็นพื้นที่ให้คนไทยที่ลำบากในช่วงนั้นนะเศรษฐกิจตกยากเนี่ยมาปรับทุกข์กันในเว็บตอนนั้นเนี่ยพีคสุดคือ5 ล้านคนต่อวันถ้าพูดเรื่องห้องเนี่ยก็38ห้องคนไทยยังต้องการความคิดเห็นต้องการรับทราบคำแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆที่มาจากมนุษย์ด้วยกันฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวอันนี้คือจะเป็นมาสคอตของพันทิปใช่เขาคือตัวอะไรนะครับพี่บอยกระบองเพชรครับกระบองเพชรทำไมถึงต้องเป็นกระบองเพชรฮะ เห็นมีในคำถามด้วยเอาเหรอไม่อยากรู้สั้นๆคือเว็บพันทิปมันเกิดมาปี 2539 ครับพอปี 40 เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วก็พันทิปเนี่ยเป็นพื้นที่ให้คนไทยที่ลำบากในช่วงนั้นนะเศรษฐกิจตกยากเนี่ยมาปรับทุกข์กันในเว็บดังนั้นเนี่ยเว็บพันทิปมันก็เลยเหมือนกับเป็นต้นกระบองเพชรที่อยู่ได้ในพื้นที่แห้งแล้งแล้วมันก็เป็นพื้นที่ให้สัตว์ทะเลทรายเนี่ยมาพึ่งพาอาศัยกันคือเหมือนเป็นตัวแทนมีนิ่งคือทนทานครับอะไรอย่างนี้ในสภาพแวดล้อมที่ลำบากสามารถอยู่มาได้ทะเลทรายไม่มีน้ำแต่ว่ากระบองเพชรมันก็อยู่ได้ถ้าชาวพันทิปจะรู้หมายถึงว่าจะรู้มีนิ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นคนรุ่นแรกๆเนี่ยจะรู้ว่าเราจะเล่าสตอรี่เนี่ยในช่วงแรกๆว่ามันมีที่มาอย่างไรหลังอาจจะไม่รู้กันละว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าก็คือหมายถึงว่าน้องเขาเป็นมาสคอตมาตั้งแต่ปีนู้นเลยตั้งแต่ปีแรกๆเลยปีแรกๆเนี่ยมันเราจะใช้เป็นโลโก้บนเว็บเป็นรูปกระบองเพชรแต่ที่ไอ้มาสคอตเนี่ยมันจะมาช่วงหลังๆที่เวลาที่เราจะหาเราอยากจะมีมาสคอตของเว็บสักตัวนึงอ่ะเราก็เลยเอาตัวโลโก้เนี่ยมาถอดเป็นมาสคอตสมัยก่อนโลโก้มันจะเป็นรูปกระบองเพชรเลยถ้าเกิดนึกย้อนกลับไปใช่ก่อนเนี่ยจะเป็นกระบองเพชรใช่แต่ไม่เคยสังเกตว่ามันจะเป็นรูปกระบองเพชรตลอดเวลาครับชื่อแต่ละชื่อเนี่ยมันมาจากไหนคือยุคนั้นต้องบอกว่าโคตรเท่เลยนะพี่บอยแบบอารมณ์แบบเชี่ยแล้วทำไมไม่บอกว่าเป็นมิวสิกรูมวะทำไมไม่ทำเป็นอาร์ตรูมวะทำไมไม่ทำเป็นแบบการเมืองรูทำไมมันถึงต้องเป็นราชดำเนินเป็นเฉลิมไทยเป็นสยามสแควร์เป็นบลูแพลนไอแต่ละชื่อเนี่ยมันถูกคิดมายังไงครับพี่บอยโอเคครับอย่างแรกเลยเนี่ยไอเดียเนี่ยมันสมัยเมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีเว็บระดับโลกเว็บหนึ่งนะครับที่ทุกวันนี้อาจจะไม่อยู่ละเขาชื่อเว็บ Geo60 Geo60 เนี่ยมันเป็นเว็บที่เราสมมติเราอยากจะมีเว็บของตัวเองเนี่ยเราไปเปิดพื้นที่ฟรีบน Geo60 ได้ซึ่งไอ้ Geo60 เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่เหมือนกันแบ่งเป็นหมวดหมู่แต่ว่าหมวดหมู่ของเขาเนี่ยก็ใช้ชื่อที่ลิงก์กับความหมายของหมวดหมู่นั้นๆอยู่อย่างเช่นเขามีหมวดหมู่ Area 51Area 51นึกถึงอะไรนึกถึงพวกเรื่องลึกลับต่างๆ UFO พวกนี้ใช่ไหมครับนอกโลกอะไรพวกนี้ใช่ก็กระทู้ห้องที่อยู่บน Geo60 Area 51เนี่ยพื้นที่ที่เขาทำเว็บก็เป็นเว็บแนวเนี้ยเราก็เอาประยุกต์แนวคิดเนี่ยมาใช้กับพันทิปเหมือนกันส่วนพันทิปเนี่ยเราก็พยายามจะหาในช่วงแรกเนี่ยจะพยายามนึกถึงชื่อสถานที่นะชื่อสถานที่ที่จะลิงก์กับประเด็นพูดคุยนะอย่างสยามสแควร์เนี่ยก็จะนึกภาพว่าสยามสแควร์มันก็คือแหล่งวัยรุ่นก็จะเป็นพื้นที่ของวัยรุ่นมาคุยกันพี่คิดหมวดก่อนหรือคิดชื่อห้องก่อนดูจากประเด็นที่อยากจะให้พูดคุยในห้องก่อนแล้วค่อยเอาชื่อมาใส่ทีหลังชื่อจะมาทีหลังครับแต่ว่าแค่เราดูว่าสมมติว่าบันเทิงเงี้ยนึกถึงเฉลิมไทยใช่ไหมฮะพอเราจะเริ่มสปินออฟออกมาก็จะเริ่มคิดแล้วอย่างเราสปินออฟบางขุนพรหมออกมาจากเฉลิมไทยบางขุนพรหมเนี่ยคือคุยเรื่องละครคุยเรื่องละครเยอะมากจนเบียดพื้นที่ของหนังไปเลยภาพยนตร์ไปเลยทั้งนั้นเนี่ยเราสปินออฟละครออกมาพอเราเอาละครออกมาปุ๊บเนี่ยมาคิดต่อว่าแล้วละครควรใช้ชื่ออะไรดีก็นึกถึงช่อง4บางขุนพรหมโอ้โหคลาสสิกมากคลาสสิกเลยการเมืองราชดำเนินนี่ชัดเจนอยู่แล้วเป็นพื้นที่มีอนุสาวรีย์อยู่ตรงนั้นใช่ Blue Planet เนี่ยเป็นมันไอ้คำว่าท่องเที่ยวเนี่ยบางทีมันก็ยากเหมือนกันที่จะหาสถานที่ที่มา represent ความท่องเที่ยวแต่ว่าคำว่า Blue Planet เนี่ยมันก็เป็นคำที่สากลนะ Blue Planet พอพูดถึงแล้วก็จะนึกถึงมันคือการท่องเที่ยวมันคือเรื่องท่องเที่ยว
หรือห้องนี้สมมติห้องว่ากอเงี้ยว่ากอคุยเรื่องอะไรนึกออกไหมเพราะว่ากอก็จะลิงก์กับเรื่องสมัยรัชกาลที่4ที่ไปที่ท่านเสด็จไปดูสุริยุปราคาท่านคำนวณว่าจะเกิดสุริยุปราคาแล้วก็ไปดูที่ว่ากอเฮ้ยมันมีวิธีโยงแค่ชื่อห้องมันก็จะมีวิธีคิดวิธีโยงใช่ครับใช่ไหมครับแต่ก็ต้องบอกว่าเราต้องใช้คำว่าอะไรครับพี่บอยถ้าเกิดเราจะจำกัดความของ พันทิป .com มันคือเว็บไซต์มันคือแชทรูมมันคือกระทู้หรือมันถ้าแต่ก่อนเราอาจจะเรียกตัวเราเองว่าเป็นเว็บบอร์ดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นยุคนี้ผมว่าใช้คำว่าแพลตฟอร์มมันก็จะสากลกว่าแพลตฟอร์มคือพื้นที่ที่ให้คนมาพบกันพันทิปเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนมาพบกันเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นประสบการณ์ต่างๆอย่างพี่บอยเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในทีมที่เป็นผู้ก่อตั้งถูกไหมครับผมถามเลยสิไอ้วันแรกที่คิดจะขึ้นพันทิปกันเนี่ยมันเกิดจากอะไรอ่ะพี่คนที่ก่อตั้งเว็บพันทิปเนี่ยคือคุณวันฉัตร พดุงรัตน์เป็นโฟลเดอร์ของเว็บซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคุณวันฉัตรเองก่อนที่จะมาทำเว็บพันทิปเนี่ยแกเคยเปิดร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อยู่ในห้างพันทิปพลาซ่าซึ่งเป็นห้างไอทีชื่อดังยุค20กว่าปี30ปีที่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยแกก็เห็นอินเทอร์เน็ตมันเริ่มเข้ามาตอนสมัยนั้นเนี่ยแกตอนที่ทำร้านขายไอทีร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยแกก็ใช้อีเมลในการสั่งออเดอร์ของจากต่างประเทศจากไต้หวันจากอะไรเข้ามาขายแล้วก็เห็นศักยภาพของอินเทอร์เน็ตแล้วแกก็คิดว่าถ้ามันมีพันทิปที่เป็นอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะจะเป็นยังไงนะฮะวันแรกมันยังไม่ใช่เว็บบอร์ดนะพันทิปในวันแรกเนี่ยมันเป็นเว็บที่นำเสนอบทความด้านไอทีและมีพื้นที่ให้คนมาเปิดขายของด้านคอมพิวเตอร์ได้เปิดร้านคอมพิวเตอร์ออนไลน์แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้าของพันทิปพลาซ่าไม่เกี่ยวกันพอมาเปิดเป็นเว็บพันทิปในยุคแรกมันก็ยังไม่มีเว็บบอร์ดแต่ว่าเป็นเว็บที่แปลบทความ IT ต่างประเทศมาให้คนไทยอ่านมีเซกชันที่ให้คนเอาของมาขายเอาคอมพิวเตอร์มือสองเอาอะไรพวกนี้มาขายได้นะครับแล้วก็มันไม่รอดเพราะว่าอีคอมเมิร์ซมันยุคนั้นมันไม่มีใครเราล้ำไปหน่อยเราล้ำไปหน่อยไม่มีใครกล้าซื้อคอมพิวเตอร์บนอินเทอร์เน็ตอะในยุคนั้นของมันแพงอะนะใช่แล้วยุคนั้นมันคืออารมณ์แบบเชี่ยไว้ใจได้ป่าววะคนไทยเล่นอินเทอร์เน็ตยุคนั้นยังไม่ถึง100,000 คนเลยก็ยังแบบไม่เกิดยังใช้โมเด็มอยู่อย่างนั้นใช่ป่ะใช่ใช้โมเด็มอยู่ก็ไม่เกิดทีนี้ก็มีการปรับนะฮะมีการเพิ่มเซอร์วิสใหม่ขึ้นมาคือเว็บบอร์ดนี่แหละซึ่งเว็บบอร์ดในยุคแรกเนี่ยใช้ชื่อว่า Technical Chat Technical Chat คือเหมือนเว็บบอร์ดที่เอาไว้คุยเรื่องเทคนิคอลเรื่อง IT เรื่องคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเลยนะฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เกมอินเทอร์เน็ต Windows อะไรพวกเนี้ยคุยเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะแล้วมันเริ่มเกิดจากไอ้ตรงเว็บบอร์ดนี่แหละเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนไม่รู้จะหาพื้นที่ที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนสอบถามปัญหาผมใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้คอมพิวเตอร์ผมมีปัญหาไม่รู้จะไปถามที่ไหนแล้วพอดีมันมีพันทิปเกิดขึ้นมาเขาก็มาถามในพันทิปพอมาถามในพันทิปปุ๊บมันก็เลยเริ่มเกิดขึ้นมาเป็นเว็บบอร์ดถึงทุกวันเนี่ยซึ่งไอ้เทคนิคอลแชทยุคแรกเนี่ยมันก็คุยเฉพาะอะไรที่เป็นเทคนิคอลแต่มันก็จะมีห้องหนึ่งที่เราเรียกว่า miscellaneous ก็คือห้องที่คุยจิปาถะทั่วไปที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์อันนี้คือยุคแรกนะยุคแรกพอไอ้ห้องเนี่ยมันห้อง miscellaneous เนี่ยมันฮิตคนมันตั้งกระทู้กันเยอะแล้วมันจิปาถะมากเลยก็เลยแยกออกมาเป็น8ห้องที่เราคุยกันเมื่อกี้ที่เราจะเรียกว่าพันทิปคาเฟ่ก่อนเรียกว่าสภากาแฟในยุคแรกเป็นสภากาแฟสภากาแฟที่เหมือนให้คนมาแลกเปลี่ยนเหมือนคุยการเมืองนั่งกินกาแฟคุยการเมืองกันให้คนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นตันแล้วก็ที่ไม่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วแยกออกมาเป็น8ห้องที่เมื่อกี้ไล่กันเมื่อกี้ผมชอบวิธีคิดของ พันทิป .com ตรงแบบเวลาตั้งชื่ออะไรมันถูกคิดแบบเขาเรียกอะไรมันโคตรจะไทย culture เลยเนาะใช่เป็นสภากาแฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะขออนุญาตนิดนึงในทาง business มันถูกคิดอะไรหมายถึงมันถูกคิดยังไงว่าแล้วเราจะสปินขึ้นมาแล้วโมเดล business ตอนนั้นมันจะเกิดอะไรมันจะทำอะไรแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเล่าได้ไหมครับได้ในช่วงแรกที่บอกว่ามันเป็นเหมือนร้านขายคอมพิวเตอร์ออนไลน์ให้คนมาเปิดร้านเนี่ยแน่นอนโมเดลแบบนี้ก็คือค่าเช่าร้านนะแต่ว่ามันไม่เกิดในเวลานั้นพอมันไพวอตมาเป็นเว็บบอร์ดนะครับมันเป็นเว็บบอร์ดปุ๊บเนี่ยเว็บบอร์ดมันก็กลายเป็นสื่อละดังนั้น business model ของสื่อก็คือโฆษณาเราก็
แล้วก็หาโฆษณาเนี่ยแหละใครที่อยากจะโฆษณาบนอินเทอร์เน็ตบนหน้าเว็บพันทิปเนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อโฆษณาได้นะฮะโดยที่โฆษณาอินเทอร์เน็ตในยุคแรกๆเนี่ยคนก็ไม่รู้จักนะลูกค้าก็ไม่รู้จักแบรนด์ต่างๆก็ไม่รู้จักว่าเขาซื้อโฆษณาบนทีวีในหนังสือพิมพ์แมกกาซีน Out of Home ก็ดีอยู่แล้วอินเทอร์เน็ตคืออะไรคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะแค่ไหนจะมาลงนี่มันคุ้มค่าไหมนะฮะก็มีหลายคนที่ตั้งคำถามเนี่ยแต่ว่าลูกค้ารายแรกๆของพันทิปเนี่ยเป็นสินค้าคือขนมเปี๊ยะคือเขาเป็นเจ้าของร้านขนมเปี๊ยะที่เล่นพันทิปเป็นประจำครับแล้วอยากอุดหนุนเว็บพันทิปอะรู้สึกว่าอยากให้เว็บพันทิปอยู่ได้เขาก็ช่วยซื้อโฆษณาเราเป็นลูกค้ารายแรกๆเลยซึ่งค่าโฆษณาพันทิปยุคนั้นเนี่ยก็แบบหลักร้อยหลักพันเองนะถูกมากต่อเดือนคือเราจะมีเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแบบขึ้นไปภาพโลโก้ขึ้นไปอยู่บนเป็นแบนเนอร์ขึ้นไปอยู่บนหน้าเว็บครับใช่ครับแล้วก็ทำบิสเนสด้วยการหารายได้จากการโฆษณาใช่ครับแล้วมันอยู่ได้ไหมครับในช่วงแรกๆช่วงแรกๆแน่นอนมันไม่พออยู่แล้วล่ะคือช่วงแรกเราเรียกว่าเป็นเหมือนสตาร์ทอัพเนาะซึ่งสตาร์ทอัพเนี่ยมันก็คือยุคที่ยังไงก็ต้องอยู่ไม่ได้หรอกอยู่ในแง่ว่าการเงินมันแน่นอนต้องติดลบในช่วงแรกนะฮะแต่ว่ามันจะเริ่มมาอยู่ได้เมื่อในเฟสที่2ที่เราเฟสที่2เนี่ยมันเป็นยุคที่ .com เฟื่องฟูในทั่วโลกเลยนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีเม็ดเงินต่างชาติมาเทคโอเวอร์เว็บไทยกันเยอะแยะเลยจุดยืนพันทิปในยุคนั้นเนี่ยคือเราคิดว่าเราจะไม่ขายให้ต่างชาติแต่ว่าเราจะหาพันธมิตรนะครับแล้วเราก็ได้เป็นพันธมิตรกับทางเครือเนชั่นกรุ๊ปในยุคนั้นซึ่งตอนสมัยนั้นคือคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยยังเป็นผู้บริหารอยู่นะครับแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์ชิพในแง่ว่าพันทิปเนี่ยก็เราก็ถนัดทำเว็บแต่เราไม่ถนัดการขายโฆษณาเราเป็นคุณบัญชัดกับผมเป็นวิศวกรทั้งคู่เลยขายของไม่เป็นหรอกแบบทางเนชั่นกรุ๊ปเนี่ยเขามีทีมเซลล์แข็งแกร่งเขามีสื่อในมือก็คือทีวีหนังสือพิมพ์วิทยุเยอะแยะมากมายเขาขายโฆษณาได้อยู่แล้วเอาเว็บพันทิปไปพ่วงในแพ็กเกจขายเขาหน่อยให้เขาช่วยขายให้หน่อยพอเขาแล้วก็แบ่งรายได้กันเหมือนแบ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ครับก็พันทิปก็จะเริ่มอยู่ได้ตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่เดือนแรกที่เขาเนชั่นเริ่มขายเนี่ยเขาก็หารายได้ให้เราเข้ามาเรียกว่าตั้งออฟฟิศได้แล้วในยุคแรกอะครับพี่บอยมีทีมกี่คนพี่ถ้ายุคสตาร์ทอัพเนี่ยมันเริ่มจากปีแรกในคุณบัญชัดคนเดียวก่อนแล้วพอปีที่2ก็จะเป็นผมกับทางเพื่อนอีกคนหนึ่งคุณเอลิทิชาเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ก็เข้ามาจอยในกลุ่มในทีมด้วยกันนะครับแล้วก็พอมายุคที่3เนี่ยก็คือยุคต่อมาคือยุคที่เราตั้งออฟฟิศเราพาร์ทเนอร์กับเนชั่นเราตั้งออฟฟิศแล้วก็เริ่มรีครูทคนชุดแรกเนี่ยประมาณสัก10 คน10 คนครับแล้วก็เริ่มทำกันมาใช่ครับมันมาพีคจริงๆช่วงประมาณสักปีไหนโอ้พี่บอยผมว่ามันขึ้นมาเรื่อยๆแต่ถ้าเอามองว่าย้อนกลับไปเกือบ30 ปีเนี่ยถ้าปีที่พีคที่สุดสำหรับผมนะคือประมาณ2015-2016ก็เมื่อประมาณสักเกือบ10 ปีที่แล้วไม่นานใช่ครับเพราะว่าทำไมถึงพีคช่วงนั้นเพราะว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในไทยมันคือถึงจุดที่แบบเต็มเค้กเต็มก้อนแล้วจากเดิมเค้กมันยังมีเค้กให้กินไปเรื่อยๆให้โตอยู่ใช่ไหมฮะมันยังมีช่องให้ขยายอยู่แต่ว่าพอปีช่วงนั้นมันเต็มละมันเริ่มขยายเต็มแล้วมันเต็มจากอะไรเต็มจากสมาร์ทโฟนจากโทรศัพท์มือถือสมัยคอมพิวเตอร์เนี่ยคนจำนวนมากไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้แต่พอมันเป็นยุคสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยใครๆก็มีแม่ค้าตลาดก็มีสมาร์ทโฟนใช้พ่อแม่เราผู้สูงอายุก็มีสมาร์ทโฟนใช้ไอ้ยุคนั้นแหละที่เป็นยุคที่พีคที่สุดของมันพีคสุดเนี่ยวันหนึ่งคนเข้าเท่าไหร่พี่บอย5 ล้านคนเรามีตัวนับสถิติในเว็บที่ติดในเว็บนะครับก็จะนับว่าเป็น unique visitor คือคนที่เข้ากันแบบไม่ซ้ำนะครับตอนนั้นเนี่ยพีคสุดคือ5 ล้านคนต่อวันโหก็คือระบบล่มไหมฮะมีวันไหนที่มีกระแสเยอะๆวันไหนที่มีกระแสเยอะก็ล่มเหมือนกันในแง่ของเป็นผู้ก่อตั้งเป็น founder หรือเป็นทีมพัฒนาพี่บอยครับผมขออนุญาตเอาเรื่องนี้ให้จบนะอยากรู้จริงๆว่าสมมุติเราเริ่มมีทีมงานเราเริ่มมี business model เราเริ่มมี partner เราเริ่มมีคนรู้จักแล้วในการทำงานของพันทิปในเชิง business ครับหมายถึงว่าเราปรับปรุงเรา develop เราเพิ่มเติมหรือเราพยายามที่จะ
ปรับโฉมมันอะไรยังไงเพื่อให้มันยังอยู่แบบตลอดเวลาครับการปรับโฉมใหญ่ที่เราทำมาคือมันมีการปรับตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเว็บมันก็มีพัฒนาตลอดแต่ว่าปรับโฉมใหญ่ๆที่เราทำมาคือเกิดขึ้นตอนปี2013นะครับ2013เนี่ยมีการเปลี่ยนระบบเก่าเป็นระบบใหม่นะครับเปลี่ยนเพราะอะไรนะครับระบบเก่าเนี่ยมันอยู่มาเป็น10ปีแล้วนะก่อนปี2013เนี่ยเรานึกภาพว่าตั้งแต่ปี1996ถึง2013เนี่ยมา10กว่าปีนะฮะมันก็ใช้ระบบเดิมๆซึ่งระบบเดิมๆมันอยู่บนเทคโนโลยีเก่าในยุคที่ตัว storage หรือตัวเก็บข้อมูลฮาร์ดดิสก์พวกเนี้ยฮาร์ดดิสก์มันแพงสมัยก่อนฮาร์ดดิสก์มันแพงแบบตัวลูกนึงหลายหมื่นบาทเก็บข้อมูลได้ไม่เยอะเลยนะพอสมัยก่อนมันฮาร์ดดิสก์มันแพงเราเก็บได้ไม่เยอะเราทำไงเราก็ต้องลบกระทู้ที่เก่าๆออกไปนะครับบางทีกระทู้เก่าเกินเดือนนึงต้องเอาออกเพราะว่าที่เก็บไม่พอแล้วเราก็เสียดายแต่พอปี2013เนี่ยไอ้ตัว storage เนี่ยมันถูกลงแล้วต้นทุนในการเก็บกระทู้มันน้อยมากแล้วมันก็แนวโน้มในการถูกมันก็ถูกลงเรื่อยๆเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นต่อไปนี้เราไม่ลบแล้วนะเราเก็บตลอดชาติเลยความรู้คนไทยที่คุณใส่มาในพันทิปเนี่ยเก็บไว้ตลอดนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะหายจะสูญหายจะอะไรละมันคือการปรับในเชิงเทคนิคนะแต่ว่าหลังบ้านนี่คือเทคนิคทางเทคโนโลยีใหม่หมดเลยในยุคนั้นนะครับแต่ขณะเดียวกันเราก็ปรับดีไซน์ด้วยปรับหน้าตาของมันด้วยปรับลุคแอนด์ฟีลต่างๆด้วยปรับโลโก้ใหม่หรือโลโก้ยุคก่อนหน้านี้ก็จะเป็นโลโก้ที่มีต้นกระบองเพชรพอยุคใหม่เนี่ยก็จะเป็นโลโก้อย่างเงี้ยโลโก้ที่เป็นเหมือนคนยิ้มใส่กันแต่ถ้ามองของมาไกลๆก็จะเหมือนคนใส่แว่นตาซึ่งแล้วก็มีสโลแกน Learn Share and Fun อย่างเงี้ยมันก็คือสะท้อนจากโลโก้มาเหมือนกันนะคือคนใส่แว่นตาคือเรียนรู้แต่คนยิ้มหากันก็คือ Share and Fun ก็ออกโลโก้ใหม่มาแล้วก็ส่วนไอ้ตัวกระบองเพชรที่ถูกถอดออกมาก็มา develop เป็น mascot ทีนึงอันนี้ก็คือเรื่องของการ develop มาเรื่อยๆใช่ผมอยากรู้แบบนี้ว่าPunchip.com เนี่ยมันจะมีเมื่อกี้พี่บอยเล่าว่ามันจะมีเรื่องของการหาสปอนเซอร์ใช่ไหมครับผมรู้สึกมันจะมีเรื่องการสมัครสมาชิกใช่ครับเสียเงินไหมไม่เสียอ๋อเหรอไม่เสียสมาชิกระบบสมาชิกเนี่ยโอ้เรื่องนี้เล่าได้ยาวคือมันมีวิวัฒนาการตั้งแต่ปี1996มาถึงจนปัจจุบันเนี่ยนะสมัยยุคแรกเลยของพันทิปเนี่ยใครจะมาตั้งกระทู้ตอบกระทู้เนี่ยคุณไม่ต้องมีสมาชิกก็ได้ใช่คุณใส่ชื่ออะไรมาก็ได้แต่ใส่ชื่อสมชายใส่ชื่อนายเอใส่ชื่ออะไรมาก็ได้นะครับเปิดเป็นเรียกว่าเป็นกระดานสาธารณะมากๆเหมือนมีกระดานอยู่ในมหาลัยใครอยากจะมาเขียนอะไรก็เขียนไปทีเนี้ยมันก็จะเริ่มมีปัญหาเพราะว่ามันมีความเป็นสาธารณะแล้วก็ anonymous ด้วยทีนี้เนี่ยมันก็เลยเริ่มเกิดอาการว่ามีคนไปเขียนสมมติเอาชื่อผมไปลงเป็นชื่อผมอภิสินนะฮะไปลงชื่อผมไว้แล้วก็เขียนลามกอนาจารอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วลงชื่อผมก็บอกเฮ้ยผมไม่ได้เขียนอันนี้มีคนมาปลอมชื่อผมมันก็เลยเริ่มเกิดระบบสมาชิกขึ้นมาว่าในยุคแรกเลยคือระบบที่จองชื่อมีชื่อนี้แล้วผมก็ใส่พาสเวิร์ดเข้าไปเพื่อจะบอกว่าผมเป็นเจ้าของชื่อนี้เท่านั้นเองในยุคแรกแค่นี้เองนะคือแค่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีใครใช้ชื่ออภิสินแต่ไม่มีอมยิ้มหลังชื่ออันนั้นตัวปลอมแต่ถ้าเป็นอภิสินแล้วมีอมยิ้มหลังชื่อแสดงว่าอันเนี้ยเป็นตัวจริงเหมือนได้รับการ approve จากเว็บไซต์แล้วใช่ได้เรียกว่าเป็นชื่อที่ถูกจองมาใช้มาแล้วอันนี้คือยุคแรกสุดเลยนะครับแล้วก็พอยุคต่อมาเนี่ยเราก็เริ่มพยายามพัฒนามันให้สะดวกขึ้นนะครับก็เริ่มมีระบบล็อกอินคือตอนแรกเนี่ยตอบกระทู้เนี่ยเวลาตอบกระทู้ต้องพิมพ์ชื่อนามแฝงแล้วก็พิมพ์พาสเวิร์ดทุกครั้งเวลาตอบแล้วต่อมาก็เอาล็อกอินทีเดียวเลยพิมพ์ชื่อกับพาสเวิร์ดทีเดียวแล้วก็ต่อจากนี้ตอบกระทู้ไหนไม่ต้องพิมพ์ชื่อละชื่อเนี่ยตอบตลอดก็เป็นระบบล็อกอินขึ้นมาแล้วต่อมาปุ๊บมันก็เริ่มมีในยุคที่คนเริ่มเล่นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มันก็ยังไม่มีโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่อื่นเกิดขึ้นในตอนนั้น Facebook Hi-Fi ยังไม่มีนะครับก็คนก็เล่นพันทิปเยอะพอเล่นพันทิปเยอะเนี่ยพันทิปก็ถูกกดดันเยอะเหมือนกันคือถูกกดดันในแง่ว่าทำไมพื้นที่พันทิปมันถูกเอาไว้โพสต์ในเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะคือมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีผสมกันอยู่บนแพลตฟอร์มนะมันก็มีเรื่องไม่ดีแล้วก็พอมันมีเรื่องไม่ดีเปิดขึ้นเนี่ยคนก็จะเริ่มเพ่งเล็งแล้วว่าทำไมพันทิปถึงโพสต์อะไรก็ได้หรอหรือเปล่าทำให้มันคนอื่นเสียหายได้อย่างนั้นหรอเราก็เลยเริ่มคิดว่ามันต้องมีอัปเกรดระบบสมาชิกเพิ่มขึ้น
นะครับด้วยการทำระบบที่ยืนยันด้วยบัตรประชาชนขึ้นมาคือไอ้บัตรประชาชนเนี่ยมันเพื่อให้คุณตระหนักว่าคุณมีล็อกอินเนี่ยคุณต้องเก็บให้ดีๆคุณต้องรักษาชื่อเสียงของล็อกอินคุณให้ดีๆนะถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่รู้หรอกว่าคุณชื่อนามสกุลอะไรเพราะว่าตัวบัตรเราเก็บเป็นข้อมูลเบื้องหลังแล้วก็จริงๆเราไม่ได้เก็บข้อมูลชื่อนามสกุลคุณเลยนะเราแค่ไว้ใช้เพื่อ verify ว่าคุณมีตัวตนเท่านั้นเองนะ verify ว่าเป็นตัวตนแล้วก็ลบข้อมูลคุณทิ้งนะครับทีนี้เนี่ยคือให้เขารู้สึกว่าคุณมีล็อกอินเนี้ยที่ผูกกับบัตรของคุณอันเนี้ยไว้คุณต้องรักษาให้ดีอย่าไปโพสอะไรไม่ดีอ๋อเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยโดนยึดเรารู้ตัวตนคุณนะจริงต้องบอกว่าเราไม่รู้แล้วอย่างที่บอกคือผมลบเราจะลบข้อมูลออกหมดเราจะไม่รู้หรอกแต่ว่าคุณจะมีล็อกอินแบบนี้อีกไม่ได้แล้วนะเพราะมันแต่1คนมันมี1บัตรนี่คุณต้องไปขอบัตรคือบัตรซ้ำมันไม่ได้ใช่ดังนั้นคุณต้องรักษาให้ดีคุณต้องมีพฤติกรรมที่ดีครับเพื่อจะรักษาล็อกอินนี้เอาไว้ให้ดีอันนี้ก็จะเป็นระบบสมาชิกใช่แต่ว่าจริงๆในขณะเดียวกันมองอีกด้านก็คือขาจรก็มาได้อยู่ดีเราก็ยังเปิดช่องอยู่เราก็เปิดช่องอยู่บอกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่สะดวกยืนยันบัตรประชาชนแบบโอเคฉันมีโทรศัพท์มือถือยืนยันด้วย OTP ได้ไหม SMS OTP โอเคเราก็ได้หรือบางทีบางคนบอกว่ามือถือฉันก็ไม่อยากให้ฉันแบบใช้แค่อีเมลสมัครเข้ามาได้ไหมก็ได้นะเพียงแต่ว่าสมาชิกแต่ละแบบเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิประโยชน์ไม่เท่ากันแต่ถ้าเป็นอีเมลเนี่ยก็อาจจะอีเมลมาสมัครฟรีง่ายครับใครเป็นใครก็ไม่รู้ดังนั้นสิทธิ์ก็อาจจะน้อยหน่อยสิทธิ์ก็คืออะไรเช่นจำนวนกระทู้ที่คุณตั้งได้วันประเภทกระทู้ที่คุณตั้งได้คนบัตรประชาชนคุณตั้งกระทู้ขายของได้นะแต่คุณมาเป็นอีเมลเนี่ยเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้มาขายของไม่ได้นี่คือการแบ่งแยกระดับของสมาชิกความสนุกของพันทิปในการที่เข้าไปเล่นหมายถึงแบบคนทั่วไปนะพี่บอยเคยเช็คฟีดแบ็กหรืออะไรอย่างงี้ไหมเขาสนุกกับอะไรโอ้หลายเหตุผลมากเลยเขาสนุกกับอะไรคือเหตุผลในการเล่นพันทิปเนี่ยบางคนเล่นเพราะว่าเขาชอบการเป็นผู้ให้เขารู้สึกว่าการที่เขาแบ่งปันอะไรบางอย่างที่เขารู้ให้คนอื่นรู้มันเป็นเรื่องที่ฟูลฟิลจิตใจเขาเหมือนแบบว่า input information บางอย่างเขาสมมติแบบมีทำสูตรอาหารมีสูตรอาหารที่รู้สึกว่าทำมาแล้วอร่อยอยากมาแบ่งปันบนพันทิปก็ตั้งกระทู้ไปแล้วคนไปทำตามว่าอร่อยจริงด้วยแค่รู้สึกว่าแบบได้แบ่งปันแล้วก็คนได้ประโยชน์จากการแบ่งปันของตัวเองก็มีความสุขละครับอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งหรือแนวอื่นอย่างเช่นบางคนบอกว่าโอ้ฉันชอบมากเลยติดตามเรื่องรักๆใคร่ๆของดาราโอเคอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวเป็นชอบเผือกชอบกินเผือกแต่ก็เป็นอีกแนวหนึ่งอยากจะรู้ว่านักสืบพันทิปเนี่ยเขาไปสืบข้อมูลมาไปดูส่อง IG ของคนนู้นคนนี้มาแล้วมาบอกว่าโอ้เนี่ยรูปสถานที่เดียวกันเลยเช็คอินที่เดียวเลย2คนนี้ไปพร้อมกันเลยแน่ๆเขาต้องคบกันแน่ๆชอบเข้ามาเผือกละอีกหนึ่งมีอย่างอื่นไหมคนที่เข้ามาพันทิปสนุกกับเรื่องอันไหนอีกครับพี่บอยอย่างคอนเทนต์ที่ฮิตมากๆบนพันทิปที่คนเข้ามาดูเยอะมากๆเนี่ยคือท่องเที่ยวคือท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอันดับ1ของพันทิปเลยนะยกเว้นช่วงโควิดนะครับท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่คนเซิร์ชเข้ามาแล้วก็หาข้อมูลเพื่อจะเอาไปวางแผนการเที่ยวดังนั้นเนี่ยพันทิปมันก็คือแหล่งข้อมูลให้เขาที่เขาเข้ามาหาข้อมูลจะไปแวะเที่ยวที่ไหนจะกินอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยเขาก็จะใช้พันทิปเป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลก็เป็นความสนุกอีกแบบนึงคือการนั่งไล่อ่านไปเรื่อยๆอ่านแล้วก็จบกระทู้นี้ไปต่ออีกกระทู้นึงดูมันน่าเที่ยวจังไปอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยคือความสนุกอีกแบบเป็นความเพลิดเพลินแอดมินหลังบ้านทำงานหนักไหมครับหนัก โอ้ระบบดูแลกระทู้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ยาวนานมากตอนแรกก็จะใช้คนเยอะหน่อยพอต่อมาก็เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีที่มาจัดการมากขึ้นอย่างเช่นเริ่มมีระบบคอยมอนิเตอร์นะว่าถ้าเกิดมีคีย์เวิร์ดคำนี้หลุดเข้ามามันจะเตือนไปที่แอดมินหลังบ้านนะให้แอดมินเข้ามาดูมีระบบที่เอาไว้เชื่อมโยงสมาชิกได้ว่าคนนี้มีประวัติในการทำไปโพสต์กระทู้ไหนมาบ้างหรือว่ามีหลายล็อกอินหรือเปล่านะครับก็จะเป็นระบบที่ช่วยทีมงานดูให้แล้วก็ถ้าล่าสุดเรามาถึงขั้นที่มี AI ละใช้ AI แล้วช่วยนะครับเราจะมีอย่างที่ผมบอกว่ากระทู้ขายของเนี่ยเราให้สิทธิ์เฉพาะสมาชิกที่ยืนยันบัตรประชาชนนะแล้วเราก็มีพื้นที่ขายโดยเฉพาะนะเพราะว่าบางทีคนทั่วไปแบบ
เขาไม่ได้อยากจะดูขายของอ่ะขายของมันเป็นส่วนเล็กๆนั่นเองเราก็ต้องแยกพื้นที่ออกไปให้เขาเป็นพันทิปอะไรนะพันทิปมาร์เก็ตใช่ไหมใช่ครับแต่ว่าในมันก็จะมีบางคนที่บอกว่าฉันไม่อยากโพสในพันทิปมาร์เก็ตอย่างเดียวอยากโพสในพันทิปด้วยเขาก็มาลงในพันทิปทำได้ไหมทำไม่ได้ ไม่อยากให้ทำเพราะว่าสมาชิกเขาไม่ชอบกันมันมั่วเนี้ยเราก็เลยต้องคอยลบอะซึ่งทีมงานก็ลบไอ้พวกนี้เหนื่อยนะบางทีก็ไม่ได้เป็นกระทู้ใหม่แต่ไปแปะเป็นคอมเมนต์อะไปไล่แปะตามกระทู้ต่างๆอย่างเงี้ยทีมงานมานั่งดูก็เหนื่อยนะฮะเราก็เลยต้องมีพัฒนา AI ที่ชื่อ Robocop ครับ Robocop ที่แปลว่าตำรวจหุ่นยนต์นะฮะ Robocop เนี่ยที่เอาข้อมูลพวกกระทู้ขายของไปเทรนให้ AI มารู้จักว่าอันนี้คือกระทู้ขายของนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมีกระทู้ใหม่หรือมีความเห็นใหม่เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยไอ้ Robocop เนี่ยมันจะตรวจเจอแล้วก็จะบอกว่าไอ้เนี่ยความเชื่อมั่นประมาณ 80% ว่ามันเป็นกระทู้ขายของแล้วมันก็จะส่งแจ้งไปที่ทีมงานหลังบ้านทีมงานก็เข้ามาดูว่าขายของจริงไหมถ้าขายของจริงก็ลบก็คือใช้ระบบทั้งที่เป็น AI ใช่แล้วก็ Human ช่วยกันใช่ครับ Human เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ทีมงานอย่างเดียวด้วยนะ Human ก็จะมีในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็จะบอกว่าผู้ใช้เองก็แจ้งลบได้แต่ว่าไม่ได้ลบเลยเหมือนสมัยยุคแรกสุดคือแจ้งลบมาเพื่อให้ทีมงานรู้เหมือนเจอความผิดปกติแล้วคุณไปแจ้งตำรวจอย่างเงี้ยทีมงานก็เหมือนเป็นตำรวจที่คอยมาดูแลให้แต่บางทีทีมงานอาจจะไม่ได้เห็นตรวจได้ 100%แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอคุณแจ้งมาทีมงานจะช่วยลบดูแลให้เป็นหมู่บ้านที่แข็งแรงครับเนอะมีความสามัคคีมีอีโคซิสเต็มของทุกอย่างเข้าด้วยกันจริงๆถ้าแบบเราพูดถึงเรื่องที่แบบมันอยู่ในพวกแบบกระทู้ต่างๆโหพันทิปนี่น่าจะเป็นอะไรที่ผมใช้คำว่าสร้างมีมสร้างเทรนด์เซตเตอร์สร้างอาชีพตำแหน่งใหม่ๆเยอะนะครับเกรียนคีย์บอร์ดนี่ก็มาจากพันทิปป่ะเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยคือด้วยความที่พันทิปมันเป็นเว็บบอร์ดยุคแรกๆมันก็เลยเหมือนเป็นจุดกำเนิดใช่ไหมผมจำได้ว่าผมได้ยินคำว่าไอ้เกรียนคีย์บอร์ดก็จากพันทิปนี่แหละใช่เขาจะด่าคนที่เป็นยังไงครับไอ้เกรียนคีย์บอร์ดมันคือยังไงพิมพ์ไม่รู้เรื่องมาก่อกวนมาด่าถ้าเอายุคแรกๆที่ผมเจอเองเลยนะคือก็คือเข้ามาสัตว์กระทู้เข้ามาสแปมเพื่อให้ดันกระทู้อื่นๆตกลงไปอย่างเงี้ยสแปมเข้ามาจนกระทู้มันตกลงไปอันนี้ก็เลเวลหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือเข้ามาด่าคนอื่นเข้ามาแซะมาแขวะเข้ามาโพสอะไรที่ทำให้คนอื่นรู้สึกน่ารำคาญหงุดหงิดน่ารำคาญครับห้องไหนเดือดสุดหลายห้อง คือความเดือดมันแล้วแต่สไตล์นะอย่างห้องสุบเนี่ยมันจะมีความเดือดในแง่ว่าทีมบอลแซะกันแมนยูลิเวอร์พูลสมมตินะแมนยูลิเวอร์พูลแซะกันอย่างเงี้ยอย่างหลังๆเนี่ยเราจะเห็นเรื่องที่มาจากพันทิปอีกเรื่องนึงนะคือไอ้พวกประเภทแบบสอบถามหน่อยครับผมตอนนี้อายุ25ปีทำงานได้เงินเดือนละ 100,000 บาทจะเพียงพอใช้ไหมไอ้พวกเนี้ยมันมาจากไหนโคตรเหี้ยขอโทษมันจริงๆคือเราก็รู้แหละว่าเขาไม่ได้เล่าเรื่องจริงหรอกเขาแค่แบบมาเล่นกระแสมาสร้างกระแสมาตั้งกระทู้มาเรียกกระแสเรียกประเด็นเรียกให้คนมาสนใจครับซึ่งก็คือผมว่าเขาก็คือผู้ใช้คนหนึ่งที่อยากจะทดลองทำอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเราเรื่องที่ไม่จริงแบบอะไรนะขับโรลส์รอยซ์ไปเดทกับสาวครั้งแรกทำยังไงให้สาวไม่เกาะเราดีอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้ไงว่าคนขับโรลส์รอยซ์มันทำอะไรอย่างนี้หรอกดูก็รู้แต่ก็มันก็คือกระทู้ที่เรียกว่าปั่นมาปั่นแล้วกันแต่ที่มันฮากว่านั้นก็คือว่าคือไอคนโพสต์เนี่ยก็ว่าเกรียนแล้วนะไอคนไปตอบคอมเมนต์เนี่ยผมว่าแม่งเกรียนกว่าแม่งแบบว่าคือแม่งแบบว่าเฮ้ยแล้วเวลาอ่านแล้วมันก็เฮ้ยก็รีแลกซ์ดีว่ะอ่านแล้วมันก็เพลินๆนะพันทิปนี่เป็นอะไรที่ผมใช้คำว่ามันอยู่ณวันนี้ก็เกือบ30ปีแล้วก็มันเติบโตมาเรื่อยๆวันนี้เรามีการขยายพันทิปไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยใช่ไหมครับหมายถึงบนโซเชียลมีเดียอื่นๆต้องเรียกว่า
มีตัวตนละกันในแพลตฟอร์มอื่นๆคือเรามองว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมันมีเยอะในทุกวันนี้มันเกิดขึ้นมาเราก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับเข้าไปเราโอเคในมุมนึงเขาอาจจะเหมือนเป็นคู่แข่งคู่แข่งในการแย่งฐานผู้ใช้กันแต่ในมุมนึงเราก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับอย่างเช่นช่วงปี2013ที่เรารีโนเวทเว็บเนี่ยเราก็มีการทำให้ผู้ใช้เนี่ยแชร์กระทู้ไป Facebook ได้ง่ายๆเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเขาลองคลิกเข้ามาดูกระทู้เนี่ยเราก็ได้ทราฟฟิกจาก Facebook เยอะนะวันในช่วงปี2013-2014เนี่ยFacebook ทำทราฟฟิกให้พันทิปวันหนึ่งก็เป็นล้านเพจวิวอยู่นะนะครับนี่คือพอเราไม่มีตัวตนบนแพลตฟอร์มอื่นเราก็ได้กลับมาเหมือนกันคือเราก็จะมีเพจแยกๆอยู่บน Facebook อยู่แต่ก็จะมีเพจที่คนอื่นทำก็มีนะอย่างกระทู้เด็ดพันทิปเนี่ยไม่ใช่ของเราคนจะคิดว่าเป็นของเราแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ที่แบบชอบเอาพาดหัวมาแล้วก็ไม่ใช่เอาเหรออันนั้นก็เป็นแฟนคลับเราละกันเป็นแฟนคลับเราที่เขาชอบอ่านกระทู้แล้วก็เขาเปิดเพจเพื่อที่จะแชร์กระทู้น่าสนใจออกไปซึ่งเราก็ยินดีก็ไม่ได้ติดอะไรครับก็ทำได้วันนี้ภาพรวมทั้งหมดถ้าเอาอัปเดตณปัจจุบันเลยครับพี่บอยมันมีกี่ห้องเราแยกออกไปอะไรบ้างครับสมมติผมเชื่อว่าวัดมัลติเวิร์สของพันทิปมันมีอะไรบ้างครับวันนี้ถ้าพูดเรื่องห้องเนี่ยก็38ห้องวันนี้แบ่งเป็น38ห้องก็คือประเด็นพูดคุยความหลากหลายของประเด็นพูดคุยได้ทุกเรื่องคือซอยไปให้มันชัดๆไปเลยว่าแต่ละเรื่องใช่มีกระทู้ไหนอยู่ในความทรงจำไหมเยอะอารมณ์แบบเชี่ยแม่งโคตรชอบเลยว่ะอะไรเงี้ยยกตัวอย่างหน่อยคือผมจะชอบกระทู้ประเภทที่ว่าคนมาแชร์ในสิ่งที่แบบเฮ้ยแชร์แล้วเราว้าวเช่นเราว้าวต้องมีผมว่าต้องมีสมมติมันมีหลายปีก่อนมันมีกระทู้หนึ่งที่มีคนมาถามแบบไม่รู้เลยนะถามบอกว่าเพลงที่เขาร้องว่าตายอรไทยคือเพลงอะไรเพลงสากลที่ร้องว่าตายอรไทยคือเพลงอะไรตายอรไทยผมจำได้เนี่ยแล้วประเด็นคือตอนแรกก็งงว่าตายอรไทยเพลงอะไรวะแล้วมันมีคนตอบได้พอมันมีคนตอบได้แล้วก็มาแปะว่าเพลงนี้เราก็แบบว่ะใช่จริงด้วยแล้วจากนั้นเราก็เพลงนี้เราก็จะฟังตายอรไทยตลอดเลยเจ๋งเก่งสามารถตอบในสิ่งที่แบบผมนึกไม่ออกได้ชอบกระทู้อย่างเงี้ยที่แบบไม่ตอบได้ไงรู้ได้ไงวะหรือเอาแบบอาจจะไม่ได้พีคมากนะแต่ก็รู้สึกว่าชอบอย่างเช่นกระทู้หนึ่งเคยได้รางวัลพันทิป Pick of the Year ด้วยกระทู้เขามาแชร์บอกว่าสูตรทำกะหล่ำปีทอดน้ำปลาเคล็ดลับที่ถูกเปิดโปงผมเฮ้ยอะไรวะมันกะหล่ำปีทอดน้ำปลามีเคล็ดลับอะไรหรอวะก็เข้าไปดูว่าบอกเนี่ยกะหล่ำปีทอดน้ำปลาที่คุณไปกินตามร้านจานละ100 กว่าบาทเนี่ยจริงมันทำง่ายมากนะกะหล่ำปีหัวละ10 กว่าบาท20 บาทเนี่ยกระเทียมน้ำปลาแล้วเขาก็บอกว่าเคล็ดลับมันอยู่ที่ว่าเวลาคุณใส่น้ำปลาอย่าใส่ลงบนผักให้ใส่ที่ขอบกระทะแล้วให้มันมีให้น้ำปลาทิ้งไว้ประมาณ20 วิให้น้ำปลามันมีกลิ่นไหม้หอมขึ้นมาแล้วเอาผักเนี่ยไปถูขอบกระทะอันนี้คือเคล็ดลับแล้วกระทู้เนี่ยจำได้ว่ามันเป็น Talk of the Town ยุคนึงเลยคือคนแชร์กระทู้ไปเยอะมากแล้วคนก็ไปซื้อกะหล่ำปีมาลองทำกันแล้วก็อร่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแชร์ในสิ่งที่เราไม่รู้มันคือสังคมแบ่งปันจริงๆเนาะใช่พันทิปเคยมีอุปสรรคบ้างไหมครับเยอะคือมันมีหลายเรื่องนะอย่างเช่นสมมติว่าเว็บล่มเนี่ยก็เป็นอุปสรรคหนึ่งโอเคก็เป็นอีกอันนึงอีกปัญหาหนึ่งที่ประสบมาตลอดแล้วก็ทุกวันนี้ก็น่าจะเรียกว่าแก้ได้แล้วนะครับอุปสรรคอย่างเช่นบางทียุคแรกๆเนี่ยก็จะโดนสื่อโจมตีเยอะเหมือนกันแบบพันทิปนี่มันเป็นแบบเหมือนแหล่งมั่วสุมที่ไม่ดีบนอินเทอร์เน็ตนะครับก็โดนโจมตีหนักเหมือนกันนะครับหรือว่าบางทีก็คนใช้พันทิปนะครับเพื่อจะไปหมิ่นประมาทคนอื่นครับก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราในฐานะตัวกลางก็ต้องบริหารจัดการทั้งสองฝ่ายให้ได้ทั้งคนที่ทั้งสมาชิกเราที่ไปโพสต์ในสิ่งที่เขาไม่พอใจทั้งคนที่ได้รับผลกระทบจากคนที่มาโพสต์ก็ต้องบริหารจัดการทั้งสองฝ่ายหรือบางทีก็เป็นเรื่องสมาชิกทะเลาะกันก็มีสมาชิก2 คนทะเลาะกันถึงกับต้องฟ้องร้องขึ้นศาลแล้วเราต้องไปเป็นพยานอย่างเงี้ยมีด้วยเหรอมีก็หลากหลายครับก็ผมว่ามันก็เป็นปัญหาที่
ที่เป็นปัญหาปกติของการทำงานบนแพลตฟอร์มแบบนี้ต้องเจอแล้วถ้าเกิดพูดถึงแบบในความเป็นพันทิป .com จริงๆแล้วอุปสรรคใหญ่ๆที่เคยประสบเลยเคยมีบ้างไหมอุปสรรคใหญ่ๆใช่ไหมฮะช่วงการเปลี่ยนแปลงของยุคช่วงการถูกโซเชียลมีเดีย disruption ช่วงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ส่วนหนึ่งนะคือการ disruption ของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยมันก็แน่นอนมันก็ดึงฐานผู้ใช้พันทิปไปเยอะครับอย่างช่วง5 ปีที่ผ่านมา5 ถึง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะพบว่าโอ้ Facebook โตขึ้นเยอะTwitter โตขึ้นเยอะ TikTok โตขึ้นเยอะแน่นอนฐานผู้ใช้เราก็จะโดนดึงไปบ้างไปพอสมควรแหละนะครับแล้วก็รวมถึงคนเจนใหม่ๆ Gen Z ก็อาจจะเล่นพันทิปไม่ค่อยเยอะเขาไปเล่น TikTok เล่น Twitter เยอะกว่าอย่างเงี้ยก็มีนะครับก็เป็นปัญหาเป็นความท้าทายที่ต้องดูว่าจะแก้ยังไงแล้วทางพี่บอยเองหรือทางพันทิปเองเรามีแนววิธีการในการแก้ยังไงพี่อย่างเรื่องของสมาชิกที่เดิมทีเนี่ยเราก็มองว่าพันทิปมันคือแพลตฟอร์มของการให้ใช่ไหมครับมาแบ่งปันกันมาแชร์กันทีนี้เนี่ยทุกวันนี้มันมีพื้นที่ที่ให้คนแชร์กันเยอะมากดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีสิ่งจูงใจมากกว่านั้นก็อาจจะเราก็เริ่มมีตัวล่าสุดคือการหารายได้นะครับจากการตั้งกระทู้หรือตอบกระทู้โอ้เหรอครับแล้วก็มีวิธี monetization ให้กับสมาชิกคุณตั้งกระทู้ตอบกระทู้เนี่ยแล้วก็มีโฆษณาติดขึ้นในกระทู้ของคุณในคอมเมนต์ของคุณแล้วก็พอคนเห็นโฆษณาคุณก็จะมีส่วนแบ่งรายได้กลับไปเจ๋งง่ะแสดงว่าวันนี้ก็ develop ไปเยอะเหมือนกันนะพี่บอยเท่าที่ฟังเยอะครับเยอะใช่ไหมแล้วได้ผลไหมครับการ develop อะไรต่างๆนานาดีคืออย่างไอตัวรายได้จากโฆษณาเนี่ยรายได้ส่วนแบ่งรายได้เนี่ยพอเปิดขึ้นไปปุ๊บกระทู้คึกคักขึ้นเยอะมากแต่ก่อนจะเหงาหน่อยตอนนี้คนตอบกระทู้กันคึกคักมากเลยอะแบบอย่างผมจะชอบอ่านพวกกระทู้ทำอาหารอย่างเงี้ยสมัยก่อนคนตอบอาจจะไม่ถึง10เดี๋ยวนี้นี่แป๊บ20 30 40 50วันเดียวเป็น100ก็มีคึกคักขึ้นมากแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้คอมมูนิตี้สนุกขึ้นnext step ของพันทิปที่มันกำลังจะเดินทางมันจะเดินทางไปอย่างไรและจะเดินทางไปไหนครับเป้าคืออะไรโอเคตอนนี้ผมว่ามันอยู่ในยุคที่เราเรียกว่า AI ละมันหมดยุคสมาร์ทโฟนละยุคสมาร์ทโฟนที่ผ่านมาที่เราพีคเนี่ยมันหมดไปละตอนนี้มันเข้าสู่ยุค AI ยุค AI ก็เป็นอุปสรรคความเสี่ยงอย่างหนึ่งของพันทิปเหมือนกันนะครับคือหลายๆคนเนี่ยแต่ก่อนหาข้อมูลก็เซิร์ชใน Google แล้วก็มาเจอพันทิปอีกหน่อยเขาหาข้อมูลเขาอาจจะเข้าไป AI แทนแล้วก็ไปใช้ Chat GPT ใช้ Google Gemini อะไรพวกเนี้ยไปถาม AI ให้ AI ตอบ AI แบบตอบมาเลยไม่ต้องไปนั่งอ่านกระทู้อีกก็เป็นไปได้นะครับทีนี้เนี่ยเราก็มองว่าแล้วมันมีอะไรไหมที่ AI มันยังตอบได้ไม่ดีเท่ากับพันทิปAI เก่งเรื่องอะไร AI เก่งเรื่องเอาพวกที่เป็นความข้อเท็จจริงต่างๆแฟกต์ต่างๆเนี่ยมาเล่ามานำเสนอในรูปแบบให้อ่านง่ายๆเช่นคุณถามประเด็นเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรไปสักอย่างหนึ่งนะ AI มันก็จะตอบกลับมาด้วยวิทยาศาสตร์ตำราวิทยาศาสตร์ที่มันโดนเทรนมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณถามเรื่องเกี่ยวกับที่เป็น opinion ความคิดเห็นนะเช่นผมจะซื้อเครื่องอบผ้ายี่ห้อไหนดี AI มันจะตอบมั่วมากเลยเอายี่ห้อไหนรุ่นไหนมาซึ่งมันไม่ได้มีอยู่จริงหรือมันตกรุ่นไปแล้วมาให้เราแล้วเราก็แบบไม่ได้รู้สึกว่า AI มันตอบได้ตรงใจเราเราก็ยังต้องใช้ opinion ของผู้ใช้อยู่ผู้ใช้บรรทัดทิปก็สามารถให้ opinion ตรงนี้ได้ความคิดเห็นเชิงประสบการณ์ใช่แบบนี้ AI น่าจะยังยากอยู่ก็ดังนั้นมันแปลว่าเวของพันทิปก็คือไปเน้นเรื่อง opinion เน้นเรื่องของประสบการณ์จริงๆของสมาชิกเราให้เขาแบ่งปันเรื่องพวกนี้ออกมามากขึ้นทำยังไงให้เขาแชร์ได้ง่ายขึ้นแชร์เรื่องเหล่านี้ง่ายขึ้นหรืออย่างพวกอย่างฟิลท่องเที่ยวเงี้ยAI มันก็จัดแผนเที่ยวให้เราได้แต่ว่ามันก็จะมั่วๆอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราทำยังไงให้สมาชิกเนี่ยสามารถที่จะตั้งกระทู้ท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมจากเดิมเนี่ยเขายากเขาต้องไปเที่ยวเสร็จแล้วกลับมาตั้งกระทู้หมดไฟซะก่อนบางทีหมดอารมณ์เที่ยวผ่านไปแล้วทำไงให้เขาเที่ยวไปบันทึกไปได้ไหม
เที่ยวไปบันทึกไปคอยระหว่างเที่ยวก็คอยเช็คอินถ่ายรูปบันทึกเก็บเอาไว้แล้วก็พอตกทริปปุ๊บขึ้นพันทิปเลยเอาสิ่งที่บันทึกเอาไว้ขึ้นพันทิปเลยอย่างเงี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้เขาสร้างเนื้อหาได้ง่ายขึ้นแล้วเนื้อหาพวกนี้ก็เป็นเนื้อหาจากประสบการณ์ที่ AI ให้ไม่ได้เที่ยวตรงนี้มันมีเมนูร้านนี้มันมีเมนูอะไรที่คุณต้องกินอร่อยบ้าง AI ให้ไม่ได้แต่เราคิดว่าอะไรพวกเนี้ยที่ต้องทำเน้นโดยที่พวกนี้มากขึ้นมันต้องไปชัดเจนในเรื่องของ opinion ใช่ครับเงินเดือน 30,000 บาทอันนี้ไม่ต้อง อันนี้ AI ตอบไม่ได้นะเป็นก็ส่วนหนึ่งนะดังนั้นพันทิปมันก็ผมก็ตั้งคำถามนี้กับพันทิปเหมือนกันอะไรที่เราจะไม่เปลี่ยนใน20 ปีข้างหน้าโอเคผู้ใช้ยังคนไทยยังต้องการความคิดเห็นต้องการรับทราบความคิดเห็นต้องการคำแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆที่มาจากมนุษย์ด้วยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันสิ่งนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนเราก็ต้องโฟกัสที่สิ่งนี้ผมขอ2คำถามสุดท้ายบอยเอาอันแรกก่อนวันนี้ใน business ของพันทิปเราให้บริการอะไรบ้างครับขออัปเดตณปัจจุบันนี้เรามีอะไรให้บริการบ้างโอ้เยอะมากผมอยากรู้ถ้ามองใน business ก็คืออันแรกเลยก็คือเป็นโฆษณาโอเคครับโฆษณาที่ลูกค้าสามารถซื้อโฆษณากับเราได้โฆษณาก็มีหลายตำแหน่งหลายรูปแบบนะมีทั้งที่เป็นแบนเนอร์นะครับมีทั้งที่เราเรียกว่าคอมเมนต์แอดที่มันเหมือนเป็นคอมเมนต์หนึ่งในกระทู้เลยแล้วก็อยู่คอมเมนต์ด้านบนด้วยนะครับมีตัวโฆษณาตัวที่2คือตัวรีวิวนะครับลูกค้าที่อยากจะให้พันทิปเนี่ยทำรีวิวสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามเนี่ยก็ติดต่อทางเราได้แล้วก็มีทีมที่คอยรีวิวให้ทำรีวิวให้ทั้งในรูปแบบของกระทู้และในรูปแบบวิดีโอได้วิดีโอก็ได้ TikTok ก็ได้ด้วยโอเคอันที่3คือมีอินฟลูเอนเซอร์บริการอินฟลูเอนเซอร์พันทิปก็มีสมาชิกหลายคนที่เขาทำรีวิวได้ดีแต่บางทีแบรนด์อาจจะไม่ได้อยากให้พันทิปรีวิวเองอยากให้อินฟลูเอนเซอร์รีวิวให้แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ที่ให้บริการกับแบรนด์ได้เหมือนกันเราก็จะเป็นตัวกลางเป็นเหมือนเอเจนซี่ที่ประสานงานให้กับอินฟลูเอนเซอร์กับทางแบรนด์ให้นะครับอันที่4เรามีเป็นเรียกว่า API Service API คือเหมือนท่อที่จะให้พาร์ทเนอร์เนี่ยดึงคอนเทนต์บนพันทิปเนี่ยไปประมวลผลทางการตลาดนะครับอย่างเช่นอยากจะรู้ว่าบนพันทิปเนี่ยเขาพูดถึงแบรนด์เรายังไงบ้างแบบไม่ต้องมานั่งเซิร์ชเองหรือว่าแต่ว่ามีใครโพสถึงแบรนด์เราปุ๊บเนี่ยให้มันเตือนมาที่เราเลยเราจะได้รีบไปตอบแบรนด์จะได้รีบไปตอบคล้ายๆเป็นกึ่งการทำโฟกัสกลุ่มมันเรียกว่า social listening การฟังกระแสนะครับก็เป็นอันหนึ่งที่เรามีบริการ API ตรงนี้ให้กับพาร์ทเนอร์เราแต่ซึ่งพาร์ทเนอร์เราส่วนใหญ่ก็จะอาจจะเป็นสตาร์ทอัพเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่เขาไปทำเครื่องมือทางการตลาดให้กับแบรนด์อีกทีนึงแล้วก็แบรนด์ก็สามารถที่จะมีล็อกอิน Official Account บนพันทิปแล้วก็พอมีเครื่องมือพวกนี้ไปบอกแบรนด์ว่ามีคนมาตั้งกระทู้ถึงคุณนะคุณก็เข้าไปตอบได้เลยก็สะดวกขึ้นก็หลักๆก็น่าจะ4อย่างนี้แหละที่เป็นบิสเนสของเราวันนี้จาก10คนวันนี้ทีมงานพันทิปมีกี่ชีวิตครับพี่ไม่เยอะนะ80คนเองโหกับการทำงานไซซิ่งขนาดนี้แค่80เองเหรอใช่ยังมีความเป็น SME อยู่ตอนช่วงที่เรารีโนเวทเว็บใหม่ๆแล้วเราก็มีแบบงานเปิดตัวเว็บใหม่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีสมาชิกของเรามาขึ้นเวทีด้วยสมาชิกของเราก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังด้านในสายท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นเขาก็มีเฟซเพจมีอะไรอย่างอื่นด้วยมีช่องของเขาอยู่นะครับทีนี้เนี่ยก็มีคำถามหนึ่งที่พิธีกรเขาถามสมาชิกท่านเนี้ยว่าทำไมคุณถึงโพสในพันทิปในเมื่อคุณก็มี Facebook Page ของคุณอยู่แล้วแล้วคำตอบของสมาชิกท่านเนี้ยผมชอบมากเลยคือเขาบอกว่าคือเขาเป็นเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นวัยรุ่นเพิ่งเรียนจบอะไรเงี้ยแล้วก็ออกท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มารีวิวให้อ่านกันเขาบอกว่าคือเขาสมัยที่เขายังเป็นนักศึกษายังไม่มีเงินเที่ยวเขาก็อาศัยพันทิปเนี่ยในการอ่านหาข้อมูลแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการเที่ยวแล้วพอวันหนึ่งที่เขาเริ่มออกเที่ยวด้วยตัวเองได้แล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยากกลับมาตอบแทนให้กับพันทิปคำตอบนี้แบบกินใจผมมากเลยแล้วผมรู้สึกว่านี่คือคุณค่าของสิ่งที่ผมทำของสิ่งที่ทีมงานเราทำมันคือสิ่งที่
สิ่งที่สมาชิกเคยได้รับอะไรไปแล้วเขาก็อยากกลับมาตอบแทนให้กับคนอื่นส่งต่อสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาในอดีตไปให้กับคนในอนาคตต่อไปอันนี้คือเป็นอะไรที่กินใจกับทีมงานเรามากๆนะฮะดีอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องเที่ยวนะมันทุกเรื่องมันทุกเรื่องมันคือการรับมาแล้วก็ส่งต่อนี่คือแฮปปี้ที่สุดแล้วแฮปปี้มากคือเราอยากให้แพลตฟอร์มเราเป็นอย่างนี้เลยจริงๆเราอยากให้คนแชร์กันรับแล้วก็ให้แล้วก็รับแต่ดีมากเลยอ่ะพอได้มานั่งคุยกับพี่บอยอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีอินไซต์หลายๆเรื่องนะเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ใช้แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เราแบบอยู่กับมันเคยสัมผัสมันเคยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับมันเป็นสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาฟังที่มาฟังแนวคิดฟังอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้รู้ว่าทำไมพันทิปมันถึงแข็งแรงขนาดนี้แล้วก็ชอบจังเลยที่แบบพันทิปไม่ได้คิดจะหยุดอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากแล้วผมก็เชื่อว่าแบบมันจะกลายเป็นพื้นที่ของคนไทยที่แบบโคตรไทยจริงๆอ่ะเพราะดูแล้วว่าน่าจะเป็นความต้องการของทางพี่ๆแหละถูกไหมชื่อแม่งแบบว่าโคตรชอบเลยอ่ะนะครับเพราะผมจะเป็นเรียลแฟนคนหนึ่งของพันทิปนะครับพี่บอยแล้วก็ขอบคุณมากครับวันนี้ที่มาเล่าทุกอย่างให้ฟังแบบสนุกมากอาจจะโน่นนี่นั่นนะสุดท้ายพี่บอยอยากฝากอะไรกับแฟนๆ Songtopia หน่อยไหมครับกับพันทิป.com ครับก็ผมคิดว่าเรื่องการให้การแบ่งปันเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากให้เราทำกันเยอะๆนะไม่จำเป็นต้องบนพันทิปก็ได้ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราอยากให้สังคมไทยมันเป็นสังคมแห่งการให้ผมคิดว่าเสน่ห์อย่างนึงของคนไทยหรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ต่างชาติรับรู้เลยคือเราเป็นคนไทยเป็นคนที่ให้เก่งนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบางทีเรามีอาหารขนมมีอะไรให้เขาอย่างเงี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างนึงของคนไทยอยากให้รักษาเอกลักษณ์นี้ของคนไทยเอาไว้อยากให้เราเป็นผู้ให้แล้วสังคมมันจะดีขึ้นเองขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับ